วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการปิดเสียงหรือว่าตัดเสียงออกจากคลิปเดิมรวมถึงวิธีการแทรก Sound Effect แบบนี้ใน Canva กันด้วยค่ะสวัสดีค่ะพบกับคุณน้ำดีไซน์มีนะคะเรียนรู้งานออกแบบกันในแบบดีไซน์ for non designer นะแน่นอนว่าในคลิปนี้คุณน้ำจะมาตอบคำถามนะที่หลายๆคนสอบถามกันไว้นะคะเรื่องของการปิดเสียงคลิปวิดีโอเดิมนะหรือว่าเสียงจากเทมเพลตเดิมเนี่ยจะสามารถทำได้ยังไงบ้างนะคะรวมถึงวิธีการใส่ซาวหรือว่าแทรกเสียงเอฟเฟกต์ใน Canva เนี่ยนะคะจะสามารถทำยังไงได้บ้างอย่าบอกว่าง่ายมากๆค่ะไปชมกันเลยคุณน้ำจะเริ่มต้นตั้งแต่หน้าโฮมของ Canva เลยนะคะหลังจากนั้นก็เดี๋ยวลองหาคลิปวิดีโอนะคะสักหนึ่งตัวเลือกไปที่เมนูวิดีโอนะคะแล้วก็เลือกวิดีโอนะคะในแบบแนวนอนนะหรือว่า Full HD 1920 x 1080 เลยนะคะเดี๋ยวคุณน้ำจะสุ่มขึ้นมา1วิดีโอนะคะในเทมเพลตนะอย่างปัญหาที่หลายคนเจอนั่นก็คือถ้าเกิดในเทมเพลตนะคะหรือว่าคลิปวิดีโอเดิมของเราเนี่ยที่เราถ่ายขึ้นมาเนี่ยมันมีเสียงเดิมอยู่อย่างเงี้ยนะคะเราจะสามารถนำเสียงเดิมเนี่ยนะคะหรือว่าจะสามารถตัดเสียงคลิปวิดีโอเดิมเนี่ยออกไปได้ยังไงบ้างคุณน้ำจะแนะนำให้2วิธีการเวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยนะคะก็จะเห็นในส่วนของไทม์ไลน์ข้างล่างเนาะมันก็จะมีเสียงวิดีโออยู่การตัดเสียงคลิปวิดีโอเดิมออกนะคะวิธีการแรกเลยนะให้เรามองไปที่ขวาบนนะคะโดยการที่เราจะต้องติ๊กเลือกคลิปวิดีโอนั้นก่อนนะแล้วก็เลือกไปที่รูปลำโพงนะคะของบางคนอาจจะมีซ่อนอยู่ในจุด3จุดอย่างเงี้ยนะคะก็หารูปลำโพงให้เจอนะหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มหรือลดโวลูมในส่วนนี้นะคะหรือว่ากดปิดในส่วนของซาวด์ได้เลยนะคะอันนี้คือวิธีการแรกนะเห็นไหมง่ายมากๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นการปิดเสียงคลิปวิดีโอเดิมในส่วนของโวลูมเนี่ยนะคะเราสามารถเพิ่มหรือลดค่าเสียงได้นะคะโดยเฉพาะคนที่ถ้าเกิดจะมีงานบรรยายอย่างเงี้ยเนาะเราก็อาจจะลดเสียงที่อยู่ในคลิปวิดีโอเนี่ยให้เป็นเหมือนแบ็กกราวด์เบาๆก็ได้นะคะหรือว่าอีกวิธีการหนึ่งนะคะถ้าสมมติเรากดเพลย์อย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะเห็นแถบม่วงๆนะคะที่เป็นแถบข้างล่างเนี่ยติ๊กที่แถบขึ้นมานิดนึงนะคะเราจะเห็นไทม์ไลน์ของเสียงเนี่ยขึ้นมาแล้วนะคะหลังจากนั้นก็แค่ง่ายๆกด delete ออกไปเลยนะคะกด delete ออกไปเลยนะคลิปวิดีโอเราเนี่ยตอนนี้ก็จะไม่มีเสียงใดๆแล้วนะก็จะเป็นแบบเงียบๆนะคะหลังจากนั้นถ้าเกิดเราต้องการจะแทรกใหม่ก็แค่เลือกเข้าไปที่ audio นะคะแล้วก็กดฟังซาวด์หรือว่าเสียงมิวสิกต่างๆที่เราอยากจะใส่เข้ามาใหม่เกิดได้สิ่งที่ต้องการแล้วนะก็เพียงแค่ลากนะคะมาใส่สมมุติว่าคุณน้ำเลือกอันนี้นะลากมาใส่ได้ที่ไทม์ไลน์เดิมเลยนะคะเราจะเห็นเนี่ยเป็นแถบสีเขียวเนี่ยนะหลังจากนั้นก็จะดับเบิลคลิกนะคะเพื่อปรับเสียงนะหรือว่าการหดให้เขาสั้นลงเนี่ยก็ได้นะคะก็ใช้วิธีนี้ในการปรับแต่งเสียงในไทม์ไลน์นะคะส่วนวิธีการใส่ Sound Effect นะสมมุติว่าเนี่ยอย่างคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะเขาสื่อสารเป็นแบบทะเลใช่ไหมแล้วคุณน้ำแบบต้องการเสียงของทะเลเข้ามาด้วยนะคะแน่นอนว่า Canva เนี่ยเขามี Sound Effect ให้เราใช้งานอีกเยอะแยะมากมายนะเราสามารถที่จะใช้ได้ทั้งฟิลเตอร์หรือว่าใช้คีย์เวิร์ดในการค้นหาก็ได้ในที่นี้คุณน้ำจะใช้คีย์เวิร์ดในการค้นหานะคะคำว่า Ocean Beach เสียงทะเลอย่างเงี้ยนะเกิดได้ซาวด์ที่ต้องการแล้วก็แค่ลากนะคะลงมาใส่ในไทม์ไลน์เหมือนเดิมเลยนะคะมันก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะก็จะเรียงลำดับกันไปแบบเหมือนขนมชั้นเลยในส่วนของ Sound Effect ถ้าสมมติคุณน้ำจะให้มีเสียงทะเลแค่ท่อนแรกเนี่ยก็แค่ขยับให้เขาสั้นลงนะหรือว่าจะใส่ทั้งคลิปก็ได้นะคะนี่ก็ขึ้นอยู่กับความยาวของ Sound Effect หรือว่ามิวสิกที่เราเลือกใช้ด้วยนะคะก็ตัดให้เขาพอดีกับคลิปวิดีโอละกันนะแน่นอนว่าผลงานที่ได้นะเสียงจากคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะคะอาจจะยังไม่ชัดนะเดี๋ยวคุณน้ำจะ export ออกไปนะคะให้ฟังกันแบบเต็มๆเลยนะกดเข้าไปที่แชร์นะคะแล้วก็เลือกเป็น MP4 นะคะแล้วก็รอ export และนี่ก็คือผลงานที่เราใส่มิวสิกแล้วก็Sound Effect เมื่อสักครู่นี้นะคะไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะนี่ก็น่าจะตอบคำถามหลายๆคนได้นะคะใครมีคำถามอะไรอื่นๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันไม่ได้นะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดนะคลิปดีๆต่อๆไปนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณน้ำด้วยนะคะขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะมาเปลี่ยนไอเดียเป็นดีไซน์และเพิ่มมูลค่าแบรนด์ได้ด้วยงานออกแบบกันกับดีไซน์มีค่ะ